สวัสดีผู้ขับขี่ทุกท่านครับคลิปนี้เราจะมาแกะรังประกอบวีซอม 800DE ปี 2024 กันครับพี่อัดสวัสดีครับลูกค้าใหม่ป้ายแดงครับวันนี้หน้ายิ้มแป้นเลยวันนี้รับรถกลับบ้านรอประกอบก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปแกะกล่องกันครับนี่ครับเปิดรังขึ้นมาแล้วสีใหม่ปี 24สีเขียวครับเขียวคาดเหลืองบอกเลยสีสวยมากดูหน้าเจ้าของเราสิยิ้มแป้นใหญ่แล้วอยากขี่รถกลับบ้านใจจะขาดแล้ว เดี๋ยวรอช่างประกอบสักครู่นะครับสัมผัสก่อนครับสัมผัสก่อนสัมผัสแล้วต้องเอาแล้วนะเป็นรอยไม่เปลี่ยนคันแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันระหว่างรอรถประกอบเดี๋ยวเราไปทำเรื่องเอกสารกันก่อนดีกว่าอันนี้เรียบร้อยครับเซ็นเอกสารรับแล้วโอเคเดี๋ยวเดินมาที่รถกันไปรถเสร็จแล้วช่างก้าวในตำนาน มือหนึ่งร้อยครับโอเคเดี๋ยวเลื่อนรถไปข้างหน้ากันดีกว่านี่ครับรถใหม่ไป0 โลทำการ PDI เช็คทุกอย่างให้ลูกค้าหมดแล้วครับเติมน้ำมันให้แล้วนี่แต่งตัวพร้อมออกตัดรถให้เลยดีกว่าขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยครับแต่งรถแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะแต่งรถแล้วถ่ายรูปมาให้ดูด้วยใส่ได้ไหมมาเลยครับขับขี่ปลอดภัยครับผม